วัสดีครับชาวเคียวตันซุปเปอร์ไบค์ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมว่าจะไปขับรถเล่นเราจะไปทดสอบรองเท้าที่ซื้อมาใหม่คู่นี้นะยี่ห้ออะไรเนาะจำไม่ได้ซื้อมาราคา 5,000 บาทมันงานผมก็จะไปดูงานถ่ายพรีเวดดิ้งที่กาฬสินธุ์นะฮะขี่คันไหนไปดี1,000 ซีซี500หรือจะ2,000คันไหนดีตัวพันไม่ได้ครับ2 วันแล้วขับตัวพันไปดีกว่าโอเคตอนนี้เรากำลังจะไปจังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับพี่น้องครับผมไปหาเพื่อนร่วมทางกันพิกิจสายแอบแสบดักจะไปกับเราด้วยไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าโอ้ใส่รองเท้าแบบนี้ขับรถก็กระชับดีเนาะมันไม่เหมือนใส่ผ้าใบมันเพิ่มความมั่นใจในการเล่นโค้งแบบนี้ตอนนี้ก็จะถึงบ้านของพิกิจสายแอบแสบดากแล้วนะครับผมไม่รู้แกไปหรือยังแต่แกน่าจะรอ เกือบมันเลยเกือบมันเลยแกไปนานหรือยังครับสักพักใหญ่ๆแล้วชายแกวิ่งตามแกเราไปรอนู่นครับโอเคครับตอนนี้พี่กิจไม่อยู่พี่กิจไปแล้วผมไปไหนก็ต้องให้คนรอแบบเนี้ยผมนิสัยไม่ดีเลยวะครับเติมน้ำมันเติมอะไรเรียบร้อยแล้วครับไปแล้วครับกาฬสินธุ์ครับพี่กิจแกพกปืนไปด้วยนะ2 ข้างแกรู้แกไปทำอะไรแกโดนตำรวจจับบ่อยมั้งรถแกแต่งเยอะไปยิงตำรวจหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนซองปืนเลยทางช่วงนี้มันก็จะขรุขระนิดนึงครับผมเขากำลังทำถนนจากขยายถนนเป็น4 เลนนะรีบก็รีบอยู่แต่มันไปไม่ได้รีบเยอะเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุข่อยย่านลูกข่อยน้อยอยู่รถกระบะคันนี้อยู่ๆมั่งเปลี่ยนเลนเฉยไม่ใช่ถนนมันบีบลงให้เหลือ2 เลนก็เข้าไม่ได้สวัสดีกาฬสินธุ์ที่นี่ก็เป็นอำเภอกำมะลาไสนะครับหรือว่าที่คนกาฬสินธุ์เนี่ยหรือว่าเจ้าถิ่นเขาเนี่ยเขาจะเรียกสั้นๆว่ากระไส ผมได้ยินตอนผมเรียนมหาลัยนะมีเพื่อนอยู่กาฬสินธุ์เขาบอกว่าเอ้ยมาจากไหนวะบอกว่ากระไสมึงป่วยเป็นอะไรไม่รู้คนโบราณเรียกว่าเป็นกระไสเป็นอะไรไม่รู้นึกว่าเป็นโรคไม่ใช่เขาเรียกสั้นๆก็คือกระไสกาฬสินธุ์เขาเรียกว่ากระสิน แค่คำเดียวเองมึงเอาคำว่ากะมาใส่แล้วมันก็ฟังง่ายขึ้น
มากระใสกระสิน นี่ก็กระใสนะนี่กระใสอำเภอกระใสอำเภอกระใสก่อนจะเข้ากระสินก่อนที่จะเข้ากระสินกระใสกระสินกระสินกระใสตำรวจไม่ได้แดกดอกไฟแดงโอ้ปีนี้น้ำเยอะเลยดูน้ำเกือบเต็มอ่ะอ้าวตอนนี้ก็ถึงอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับผมเราก็จะไปดูสถานที่ถ่ายเวดดิ้งกันลืมบอกไปนะครับผมกับพี่กิตเนี่ยเป็นช่างภาพนะครับผมยังไงก็สนใจก็ทักมาได้เด้อถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายงานบวชงานแต่งรับหมดทุกงานครับผมเบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับผมโอเคครับโอ้ยเกือบหลุดโค้งเมื่อกี้ผมเกือบหลุดโค้งตอนนี้ผมกำลังดึงรถลงกำลังจะเทโค้งถนนพื้นมันไม่เท่ากันครับโอ้รู้เลยว่าทำไมถึงรถแข่งในสนามเนี่ยเขาถึงไม่ทำให้มันโชคนิ่มๆทำให้โชคมันแข็งเสียหลักครับรถมันดีดขึ้นโอ้ความเร็ว100 กว่าเกือบนะครับเมื่อกี้นี่อันตรายครับถ้าจะขี่เร็วๆจะเล่นโค้งผมว่าไปเล่นในสนามดีกว่าพื้นมันจะได้มันอยู่ในระดับเดียวกันอันนี้เราเป็นถนนหลวงต้องระมัดระวังขึ้นกว่าเดิมนะครับเกิดความเสียหายสูญเสียขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มกันครับผมถ่ายเวดดิ้งที่บ้านเขานะใส่ดิโบยังกะวังเนี่ยโอเคครับตอนนี้เราก็กำลังถ่ายพรีเวดดิ้งหรือจะสาวเราผ่อนอะไรนิดนึงสิผ่อนมือที่จำอะไรถึงกันนะโอเคแต่ไม่ได้เลยครับพี่ว่าเท้าเราต้องการนะมีตากล้องโอเคพอเราเท้าชิ้นจะสวยขึ้นบอดี้จะงามขึ้นตากล้องดีมากครับเยี่ยมเลยไปอยู่ด้วยกันไหมคนนุ่มเอาละครับตอนนี้เราก็ถ่ายพรีเวดดิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะเดินทางกับจังหวัด101นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ